สวัสดีครับนี่คือรายการออกัสเรื่องเล่าเขย่าวขวัญขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเราถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามอย่าลืมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่สิ่งที่สำคัญถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวคุณเคยเชื่อไหมว่าของบางอย่างไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของได้สวัสดีครับนี่คือรายการออกัสเรื่องเล่าเขย่าวขวัญวันนี้เรานำเสนอเป็น EP ที่ 7 นะครับในตอนที่ชื่อว่าดาบเรื่องราวนี้นะครับตอนแรกมันก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลยแต่สุดท้ายผมก็ไม่รอดเข้าไปผัวพันกับสิ่งนี้จนได้คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นผมมีหุ้นส่วนทำธุรกิจนะครับชื่อว่าน้องนิวเป็นรุ่นน้องที่สมัยมัธยมเรียนโรงเรียนเดียวกันและเผอิญว่าบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆกันเราลงทุนร่วมกันอยู่ดีๆแม่ของเจ้านิวเขาอยากให้มันบวชให้อย่างน้อยๆ7 วันก็ยังดีคือว่าเรื่องนี้มันแม่บอกว่ามันช่วยแม่ทีแก้ปีชงให้แม่หน่อยหมอเขาบอกว่าให้ลูกชายบวชให้เนี่ยกุศลมันแรงดีนิวมันก็เลยบอกว่าจะให้บวชให้ก็ได้แต่แม่ต้องไปคุยกับผมอะให้ผมไปอยู่ด้วยเป็นลูกศิษย์ถ้าผมไม่ยอมมันไม่ยอมบวชงานเข้าผมสิครับสุดท้ายผมก็ต้องยอมไปเพราะว่ายังไงผมก็รู้จักกับบ้านนี้มานานไอการบวชที่กรุงเทพก็ยังโอเคนะครับแต่นี่ไปบวชที่กาญจนบุรีในวัดธรรมอะไรก็ไม่ทราบผมจำชื่อไม่ได้แล้วรู้ว่าอยู่ใกล้ๆค่ายทหารแต่ที่ผมไม่ชอบเลยคืออากาศหนาวมากแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็จะห่างไกลกับผู้คนก็ว่าได้นะครับผมรู้ตัวอีกทีก็ตอนงานบวชผ่านไปอย่างเรียบร้อยแล้วเห็นพระใหม่กำลังเดินลงโบสถ์มากับพระอุปชานะครับลงไปทำวัดเย็นตอนนี้ผมว่าทุกท่านก็คงจะเริ่มงงๆนะครับว่าเรื่องราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับดาบกรุณารอสักครู่นะครับดาบมาแน่ครับผมคืนแรกของพระใหม่นะครับเขาว่าเป็นอะไรที่วัดใจกันสุดๆเพราะเขาเชื่อกันว่าพระบวชใหม่จะได้บุญเยอะจะมีวิญญาณพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีมาขอส่วนบุญกันในคืนแรกของพระบวชใหม่ซึ่งพระนิวของเรานั้นนะครับถ้าให้ระดับคะแนนความกลัวผีเต็ม10ผมให้11และนี่ก็คือสาเหตุที่มันลากผมเข้ามาในประสบการณ์ครั้งนี้ด้วยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับดาบสักครู่ครับสักครู่อีกเดียวครับดาบมาอีกเดียวครับในคืนแรกนั้นพระนิวใช้คำว่าบังคับผมดีกว่าให้ผมเข้ามานอนในห้องเดียวกันถึงแม้ทางวัดเขาจะเตรียมห้องไว้ให้ผมเรียบร้อยแล้วก็ตามพระพี่เลี้ยงก็ไม่ได้ว่าอะไรคืนนั้นผมก็เลยเข้ามานอนกับพระนิวในห้องนั้นเมื่อผมหลับตาลงคุณก็คงคิดว่าผมจะเห็นภาพต่างๆใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เลยเพราะว่าวันนี้ผมเหนื่อยมากเหนื่อยจากงานบวชตั้งแต่ช่วงเช้าถึงกลางวันยันเย็นเลยแต่สิ่งที่ผมเห็นในคืนนั้นนะมันหนักกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะผมหลับสนิทแบบไม่รู้ตัวแล้วหลุดเข้าไปอยู่ในความฝันที่มันโหดร้ายมากผมฝันว่าหลุดเข้าไปอยู่ในท่ามกลางสนามรบซึ่งมันเป็นช่วงกลางวันนะครับเสียงของปืนใหญ่ดังสนั่นอยู่ไกลๆเสียงดาบกระทบกันเป็นร้อยๆเล่มดังอยู่รอบทิศทางภาพของคนจริงๆดิ้นทุรนทุรายจากการถูกฟันขาขาดบ้างแขนขาดบ้างที่จำติดตาก็คือว่าชาย2 คนที่กำลังต่อสู้อยู่ตรงหน้าผมคนหนึ่งถูกฟันที่ท้องเลือดพุ่งกระฉูดไส้ทะลักออกมาอยู่ตรงหน้าเหม็นกลิ่นคาวเลือดฟุ้งกระจายเลยเข้าจมูกจนผมต้องหันหน้าหนีไปอีกด้านหนึ่งไปเจออีกคู่หนึ่งถูกอีกคนหนึ่งเอาดาบฟันลงมาที่คอแต่มันไม่ขาดครับมันเกือบขาดเลือดพุ่งกระฉูดหัวที่เกือบขาดห้อยต่องแต่งอยู่อย่างนั้นแล้วเขายังก้าวเดินต่อไป2-3 ก้าวก่อนที่จะล้มลงอันนี้สติแตกครับขอบอกเลยว่าอันนี้สติแตกเลยผมรู้ตัวว่าผมกำลังฝันอยู่นะตอนนั้นผมรู้ตัวอยู่แต่มันไม่สามารถจะแบบเรียกตัวเองให้ตื่นได้เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนทั้งภาพและเสียงชัดกว่าผมว่ามันชัดกว่าระบบ 8K อีกนะระหว่างที่ผมกำลังเรียกสติอยู่ผมก็ได้ยินเสียงร้องคำรามเหมือนคนเงื้อดาบตะโกนขู่แล้ววิ่งเข้ามาหาผมก็ตกใจวิ่งหนีเลยผมเห็นพวกผมตกใจมากผมก็วิ่งหนีแต่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนเพราะรอบๆตัวที่เห็นอยู่ทุกคนต่างเข็นฆ่ากันเพื่อเอาชีวิตกันและกันผมวิ่งหนีแบบหลายคนมากเพราะผมไปทางโน้นก็จะมีคนฆ่ามาทางนี้ก็จะมีคนฆ่าเหมือนกัน
ผมรู้สึกบอกว่าผมอยู่ในสมรภูมิในความฝันของผมมันนานมากๆเลยและจนในที่สุดผมก็ได้ยินเสียงก้องอยู่ในหูพร้อมกับความรู้สึกมีคนมาจับที่ไหล่คุณเคยสะดุ้งจนสุดแรงไหมคำว่าโยมโยมมาพร้อมกับความรู้สึกที่มีมือของใครสักคนหนึ่งมาแตะที่ไหล่ทั้งสองข้างผมลืมตาขึ้นมาคือสะดุ้งพร้อมกับลืมตาขึ้นมาเลยโอเคหลุดพ้นจากฝันอันโหดร้ายสักทีภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือหน้าพระนิวกับพระพี่เลี้ยงมาปลุกเพื่อให้ผมตามพระนิวไปรับบาตรหลังจากที่ทำวัดเช้าเสร็จแล้วพอกลับจากบิณฑบาตมาพระนิวไปฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยทีนี้แหละครับดาบก็ตามมาคือสักช่วงสัก8 โมงกว่าได้มีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งยืนมองหาใครบางคนที่หน้ากุฏิเจ้าวาดที่พระในวัดหรือพระลูกวัดทั้งหมดเรียกท่านว่าพระอาจารย์เด็กวัดก็เลยวิ่งมาตามพระพี่เลี้ยงที่กุฏิของพระนิวซึ่งก็อยู่กับผมก็คือนั่งกันอยู่ที่ตรงระเบียงพระพี่เลี้ยงก็หันไปเจอก็จำหน้าได้ว่าลุงคนเนี้ยมาทำบุญที่วัดบ่อยรู้จักกับเจ้าวาดเป็นเพื่อนกันแต่ช่วงเช้าเนี่ยเจ้าวาดท่านไปรับกิจนิมนต์ก็เลยเชิญกลุ่มชายกลุ่มเนี้ยขึ้นมานั่งรอที่กุฏิของพระนิวหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นผู้นำกลุ่มผมใช้คำว่าผู้นำกลุ่มดีกว่าชื่อลุงจิตนะครับที่บอกว่ารู้จักกับพระอาจารย์และเป็นเพื่อนกันแต่ที่ผมกับพระนิวสงสัยลุงจิตแกถือดาบมาทำไมชัดเจนกับเป็นดาบโบราณลุงจิตแกก็คงรู้นะครับว่าเราต้องสงสัยแน่เพราะทั้งพระพี่เลี้ยงพระนิวและผมต่างจ้องมองดาบที่แกถือมาแบบไม่ละสายตาเลยตาไม่กระพริบเลยแกก็เลยบอกว่าที่มาหาพระอาจารย์เนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละก็ว่าจะเอาดาบมาฝากหลวงพ่อไว้เพราะเอาไม่อยู่จริงๆวุ่นกันไปทั้งบ้านมีเรื่องมีราวไม่ได้หลับได้นอนกันแกเล่าว่าแกซื้อดาบเล่มนี้เนี่ยมาจากฝั่งพม่าตอนแกไปตีไก่มาเจ้าของเดิมขายให้ในราคาที่ถูกมากคืออย่างนี้ครับคือลุงจิตเนี่ยแกเป็นพ่อค้าพลอยแล้วก็วัตถุโบราณต่างๆซึ่งแกจะรู้ราคาอยู่แล้วพอแกกลับมาบ้านช่วงเย็นก็เอาดาบเล่มนั้นไปวางอยู่หลังตู้เก็บของเก่าซึ่งแกมีเยอะซึ่งตู้เนี้ยมันจะมีหิ้งพระแขวนอยู่ด้านบนก่อนอื่นขออธิบายลักษณะบ้านแกนิดนึงนะครับว่าบ้านลุงจิตเนี่ยแกเป็นบ้านทรงไทยหรือว่าเป็นบ้านเรือนไทยยกสูงใต้ถุนด้านล่างจอดรถได้อยู่ติดถนนใหญ่เลยแกบอกว่าพอฟ้าเริ่มคลึ้มแบบเริ่มมืดลูกสาวคนกลางกลับบ้านเจอคนแรกเลยคือจังหวะที่น้องแกกำลังถอยรถเข้าบ้านกล้องหลังพร้อมสัญญาณเตือนก็ทำงานตามปกตินะครับแต่อยู่ดีๆสัญญาณเตือนมันก็ดังขึ้นแบบทีๆเหมือนกับว่ามันจะชนอะไรบางอย่างหรือว่ามันเข้าไปใกล้วัตถุอะไรบางอย่างคือน้องเขาดูที่จอภาพก็ไม่เห็นมีอะไรแต่สัญญาณมันก็ดังไม่หยุดก็เลยสงสัยเลยลงจากรถมาดูเต็มเลยครับลุงแกบอกว่าน้องเห็นผู้ชายผิวดำแต่ยังดูเด็กอยู่เลยนะครับมีรอยสักยันต์เต็มตัวไปหมดที่เห็นชัดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งโจงยกสูงเลยมีผ้าโพกหัวหน้าตาดุมากดวงตาเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็ไม่มีตาดำมือขวาถือดาบซึ่งชี้ปลายดาบมาทางน้องเขาเท่านั้นแหละครับน้องแกร้องแบบสุดเสียงและเป็นลมล้มไปเลยลุงจิตแกตกใจเสียงร้องก็เลยวิ่งลงมาดูเห็นลูกสาวเป็นลมยังไม่ได้ดับเครื่องรถแกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกรายก็โดนติดกันเลยครับเพราะว่าแม่โทรไปตามลูกชายคนโตพี่เขาทำงานในเมืองครับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้พอได้ข่าวก็รีบขับรถมาบ้านพ่อกับแม่พอมาถึงก็เจอเลยจังหวะที่รถกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านคือมาถึงเนี่ยมันก็มืดแล้วใช่ไหมครับจังหวะที่จะเลี้ยวเข้าบ้านเปิดไฟหน้าสาดไฟเข้ามาพอไฟมันสาดเข้ามาในบ้านพี่เขาต้องเบรกอย่างแรงเพราะว่ามีชายผิวดำคนเดียวกับที่น้องสาวเห็นนั่นแหละครับยืนขวางตามเนื้อตัวนอกจากจะเต็มไปด้วยรอยสักแล้วไฟหน้าที่ส่องเข้ามานะครับยังเห็นคราบเลือดเป็นรอยกระเซ็นเปิดอยู่เต็มตัวที่มือขวาถือดาบและชี้ตรงมายังรถนอกจากนั้นยังตะโกนออกมาด้วยภาษาที่พี่เขาไม่เข้าใจพอพูดจบก็วิ่งปรีเข้ามาหารถเลยพี่เขาตกใจเหยียบคันเร่งแบบพุ่งเข้าไปชนเลยแล้วเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยคืออยู่ไม่ได้แล้วครับถ้าเจอกันสภาพเนี่ยอพยพไปอยู่บ้านลูกชายคนโตกันหมดแต่ที่หนักที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นลูกชายคนสุดท้องเพราะว่าตอนนี้นอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลคือลูกชายคนเล็กแกเป็นเด็กแว้นตอนที่เขามีเรื่องกันช่วงหัวค่ำตัวลูกชายคนเล็กไม่อยู่พ่อแม่โทรไปก็ไม่รับเพราะว่านึกว่าแบบคือเด็กวัยรุ่นนึกว่าพ่อแม่โทรตามพอดึกหน่อยก็ได้เวลาออกแว้นกัน
เส้นทางที่ไปเนี่ยเผอิญว่ามันต้องผ่านหน้าบ้านตัวเองอ่ะซึ่งจุดตรงนั้นนะมันเป็นทางตรงนะและอีกไม่กี่ร้อยเมตรน่ะจะถึงหน้าบ้านตัวเองแล้วมอไซค์แว้นราว20 คันนะต่างล้มกันระเนระนาดบาดเจ็บกันนับ10รวมถึงลูกชายคนเล็กของเขาด้วยทุกคนต่างเล่าเหตุการณ์ได้ตรงกันทุกคนอย่างละเอียดเลยว่าเป็นชายวัยรุ่นผิวดำไม่ใส่เสื้อมีรอยสักเต็มตัวไปหมดมีผ้าโพกหัวนุ่งผ้าเตี่ยวผืนเดียวอยู่ดีๆก็โผล่ออกมากลางถนนไม่ได้ยืนขวางนะครับคือยืนนิ่งๆอยู่ไม่กี่วิอ่ะแล้วก็วิ่งพุ่งเข้าใส่กลุ่มเด็กแว้นที่กำลังขับรถเข้ามาอย่างเร็วโดยที่ในมือถือดาบอยู่เล่าอย่างนี้ตำรวจมูลนิธิหวั่นผวาเลยพอคุณลุงจิตเล่าเสร็จพวกผมก็ขวัญผวาเหมือนกันนะครับรอจนสักประมาณ9 โมงกว่าพระอาจารย์ก็กลับมาแล้วก็เข้าไปคุยกับลุงจิตพร้อมพวกที่กุฏิจากนั้นก็รอจนฉันเพลเสร็จก็เรียกพระลูกวัดทั้งหมดนะครับให้ขึ้นไปรอในถ้ำที่ด้านหลังวัดซึ่งผมกับพระนิวไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหลังวัดมีถ้ำด้วยในใจนะครับผมบอกเลยในใจอ่ะไม่อยากไปแต่ก็ต้องตามไปเพราะไปกันหมดที่วัดไม่มีใครอยู่เลยผมว่าอยู่คนเดียวมันน่าจะน่ากลัวกว่าทางไปมันไม่ยากนะครับไม่ลำบากอะไรเลยเพราะว่าเป็นถ้ำที่ต้องเดินลงไปด้านล่างมันเป็นเนินขึ้นนิดนึงแล้วก็ต้องลงไปด้านล่างภายในถ้ำนะครับอากาศเย็นมากมีพระพุทธรูปอยู่องค์เดียวขนาดก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับผมพระอาจารย์ท่านก็นั่งลงอยู่ตรงด้านหน้าสุดเลยแล้วก็เริ่มสวดมนต์บทอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่สวดอยู่ไม่นานนะครับผมไม่นานเท่าไหร่พระอาจารย์ก็ลุกขึ้นยืนและเอาเบาะรองนั่งออกดึงพรมออกที่ใต้เบาะตรงนั้นนะครับผมมันเป็นบานพับที่เปิดได้พระอาจารย์ก็เลยเรียกให้ทุกคนมาช่วยกันเปิดเพราะบานพับที่เห็นมันเป็นเหล็กหนาและหนักมากพอเปิดออกมันกลายเป็นทางเดินครับมันเหมือนช่องทางลับลงไปในห้องโถงด้านล่างผมใช้คำว่าห้องโถงนะครับเพราะว่าข้างล่างมันใหญ่มากซึ่งข้างล่างเนี่ยพอเปิดไฟมันเต็มไปด้วยวัตถุโบราณนะครับผมเต็มไปหมดเลยพระอาจารย์ท่านบอกว่าในห้องเนี้ยเป็นของที่มีคนเอามาฝากไว้ดังนั้นเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่ใช่ของเขาหรือเป็นของที่เขาได้มาแล้วควบคุมไม่ได้จิตใจที่ผูกพันกับอะไรสักอย่างย่อมเป็นทุกข์เป็นบ่อเกิดของการทำบาปและบาปทำให้ไม่หลุดพ้นวนกลับมาเป็นทุกข์เอาไว้ที่เนี่ยดีแล้วจะได้สงบจะได้เย็นลงจะได้ไม่ไปสร้างกรรมใหม่และชดใช้กรรมเก่าจะได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์แล้วทำให้ผมเข้าใจคำว่าปล่อยวางได้มากขึ้นอีกเยอะเลยผมยังคงต้องอยู่กับพระนิวอีก 5-6 วันคุณที่เคยติดตามก็คงสงสัยแล้วว่าผมอยู่ตรงเนี้ยผมไม่เห็นอะไรบ้างเลยเหรอผมขอบอกเลยว่าผมเห็นแล้วเห็นเยอะมากแทบจะทุกจุดในวัดเลยในถ้ำอาการเย็นว่าที่หลังขนลุกสู้เกิดขึ้นทุกๆ3 วิผมบอกเลยว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาที่วัดนี้แล้วทั้งเปรตที่เดินอยู่รอบอุโบสถเพื่อขอส่วนบุญสภาพซากศพที่เน่ามีทั้งเดินมีทั้งคลานเต็มบริเวณวัดอย่างแน่นขนาดแต่พอผมได้ฟังธรรมะจากอาจารย์แล้วเนี่ยจิตใจของผมก็เข้าใจในเรื่องของการปล่อยวางเข้าใจในเรื่องของวัฏสงสารและหนทางสู่การหลุดพ้นมันเลยทำให้ภาพที่ผมเห็นมันเปลี่ยนไปภาพที่ผมเห็นหลังจากวันนั้นเป็นภาพของดวงวิญญาณชายหญิงมากมายอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวเดินวนเวียนอยู่ในนั้นเหมือนกับการบำเพ็ญเพียรเพื่อหาทางหลุดพ้นครับแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 7 เรื่องดาบอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสิ่งสำคัญถ้าใจคุณไม่แข็งพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวสวัสดีครับ